สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พอออมได้เมนูหนวดหมึกยักษ์เด้อพี่น้องเด้อบักยางใหญ่เลยหนวดหมึกยักษ์พอออมย่างตลาดเห็นพอออมได้จัดมาเลยมื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรแม่นออมเหมือนเดิมพุ่นเดี๋ยวพอออมยกให้เบิ่งไกลๆโอ้มาบ่หลายอย่าห้างพี่น้องบ่น้ำลายแตกแซ่บๆนั่นกันพ่อน้องออมเอามือนี้พ่อน้องออมขออนุญาตบาดคำใส่มือหน่อยใส่มือคือดึงบ่ขาดออกมาเดี๋ยวแป๊บนึงเป็นมีดแล้วล่ะเด้นำแบบนี้รสน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำอันนี้แซ่บจังเลยยำปืดดีน้องเหมือนกันเอาคักบนเนี่ยเอาตัดไปพร้อมกินไปน้ำยังแซ่บน้ำเข้ากันขนาดนี้ไหมวาซาบิน้ำจิ้มวาซาบิแซ่บฮะเป็นหวานใหญ่ๆพี่น้องเลยเลือกเอาสุดยอดมาพี่น้องไหมนำ
ครับปาดน้ำจิ้มเนี่ยสุดยอดเลยตักราดลงไปใส่ซ้อนรสมันเอาใส่ซ้อนรสไปตรงนี้น้ำเผ็ดแซ่บแซ่บอ่ะอ๋อกินหนวดก็ได้มันเผ็ดมันแซ่บตรงนี้ไปเลยมันแซ่บเอาพี่น้องบ่เบิดหรอกเพราะอะไรกินยังไงสุดยอดเลยพี่น้องเมนูนี้ก็ได้หนวดหมึกทาโกะบ่เบิดไหมเพราะว่าไม่น้ำไม่เบิดโอ้เผ็ดแห้งฝากกันนะไม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปนี้ไปเร็วมาเร็วแน่หน่อยเผ็ดพริกกระเลียงเพราะว่าเผ็ดน้ำจิ้มโอ้สุดยอดเลยออกหูวิวเลยอีพี่นางเจอกันไหมอีพี่นี่ขอให้ไม่ต้องปังๆช่องครับสวัสดีครับ